ยายพี่น้องผักต้องโอลวกต้มน้ำอันนั้นเด้อพี่น้องน้ำตกเนื้อท่านอันเนี้ยก็ต้องหั่นเอาเฮ็ดเป็นก้อนนี่จ้าเต็มรูปแบบแซ่บๆจ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้น้ำตกพี่น้องกินน้ำตกปรุงก่อนกระเทียมว่าแม่นหัวหอมตัวนี้ก็เป็นกระเทียมหัวหอมพริกปักนาวขวดน้ำมันเข้มข้นแล้วพี่น้องเพียงแค่เติมเปรี้ยวกับเผ็ดแค่นั้นก็พอเส้นใหญ่เด้อพี่น้องเส้นใหญ่นี่เฮ็ดจังได๋กินดีอ่ะเคี่ยวลูกชิ้นปลาก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อไม่ได้ซื้อลูกชิ้นอันเนื้อมาพักขึ้นหมดแล้วพี่น้อง2 ยูโรอันที่เป็นกำที่ว่าเป็นอัน1 ยูโรอัน50น่ะขึ้นแล้ว2 ยูโรตอนแรกขึ้น2 ยูโรขึ้น1 ยูโร 50กลายเป็นมา1 กิโล 99ตอนนี้เป็น2 ยูโรอ่ะกินยากกินยากเว้ย
มันกระเทือนอยู่Filmst du? Okay, okay. เสียงกินยากเสียงใหญ่กินยากเนี่ยแค่นี้นะจ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายแซ่บดี